ห้าสี่สามสองก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ไงฉันถึงไม่อยากอยู่กับคุณเคยนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นบ้างไหมเคยถามฉันบ้างไหมว่าฉันรู้สึกยังไงอยากได้อะไรชอบอะไรแบบไหนวันวันคุณเอาแต่สั่งให้ฉันทำโน่นทำนี่เคยคิดบ้างไหมว่าฉันก็มีหัวใจคุณจบยังเพราะผมมีเงินไงผมมีหน้ามีตาทางสังคมถ้าไม่อย่างนั้นนะผู้หญิงอย่างคุณทิ้งผมไปตั้งนานแล้วอย่ามาดูถูกกันแบบนี้นะแล้วผมดูผิดตรงไหนฮะคุณอย่าทำเป็นมารู้จักตัวเองมากเลยชอบพูดให้ตัวเองดูดีผมคบคุณตั้งกี่ปีทำไมผมจะไม่รู้ฮะว่าคุณมันนิสัยยังไงเนี่ยน่ะเหรอฮะเนี่ยน่ะเหรอคำพูดของคนที่บอกว่ารักนักรักหนาพอมาถึงตอนนี้คุณพูดกับฉันแบบนี้เหรอที่ผมทำมันไม่ได้เรียกว่าความรักเลยเนี่ยที่ผมต้องอดทนอดกั้นต้องอยู่กับคนอย่างคุณเนี่ยมันไม่ใช่ความรักเหรอคุณไม่เห็นมันเลยเหรอผมถามหน่อยผมขอถามคุณจริงว่าคุณเคยเห็นความรักของผมไหมคุณเคยรักผมไหมแล้วไอ้การที่คุณบังคับให้ฉันทำโน่นทำนี่อย่างเนี้ยเหรอที่เรียกว่ารักฮะแบบนี้น่ะเหรอที่เรียกว่าความรักที่ผมไม่แสดงออกไม่ใช่ว่าผมไม่ใจไม่ใช่ว่าผมไม่ที่คุณสิ่งที่คุณทำคุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้ที่ผมยอมให้คุณสวมเขาผมที่ผมโง่ยอมให้คุณสวมเขาผมก็เพราะผมเชื่อเลยสักวันหนึ่งคุณจะสำนึกคุณจะคิดได้วันนี้คุณก็แสดงให้ผมเห็นแล้วว่าคุณมันไม่มีคำว่าสำนึกคุณไม่มีจิตสำนึกเลยต่อจากนี้นะคุณอย่าหวังคุณจะได้มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นผมไม่มีวันจำไว้